นี่คือสุดยอดวิศวกรรมการเดินเรือและการขนส่งสินค้าทางน้ำที่ทันสมัยและล้ำยุคสุดๆประตูน้ำขนาดใหญ่ถูกเปิดออกและให้เรือขนส่งสินค้าเข้าไปทีละหลายๆลำจากนั้นก็ทำการปล่อยน้ำออกเพื่อลดระดับความสูงให้เท่ากับน้ำอีกฝั่งจากเดิมที่ต้องแล่นเรืออ้อมมหาสมุทรใช้ระยะเวลาเป็นเดือนๆเปลี่ยนมาใช้คลองที่มนุษย์สร้างขึ้นเหลือแค่ไม่กี่สัปดาห์ก็ถึงจุดหมายทำให้สามารถลดค่าขนส่งไปเกือบ 50% เลยทีเดียวและถ้าคุณเป็นคนที่หำใหญ่มากๆนะครับกรุณากดไลค์ Enjoy